บางความสัมพันธ์นะมันไม่ได้พังเพราะทะเลาะคนไม่ได้ทิ้งความสัมพันธ์แต่ทิ้งความรู้สึกที่อยู่ในนั้นโทนี่โรบินส์รู้ไหมหลายคู่ยังอยู่ด้วยกันยังคุยกันยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ข้างในมันว่างเปล่ามันไม่รู้สึกอะไรแล้วเขาไม่ได้อยากไปไหนหรอกแต่เขาไม่อยากรู้สึกแบบเดิมอีกแล้วถ้าอยากให้มันกลับมาอย่าเริ่มที่บนเตียง เริ่มจากทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขายังสำคัญแค่คำพูดเล็กๆหรือการใส่ใจที่หายไปนั้นถามจริงๆวันนี้คุณทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหรือแค่อยู่ไปวันๆ